นักงานฝึกหัดคนใหม่ล่าสุดของเซเว่นเริ่มปฏิบัติหน้าที่กันแล้วนะคะหันมาสิหันมาแวะมาฝั่งนี้สิหันนะวันนี้พี่ๆเข้าเซเว่นหรือยังคะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอยากดื่มเขียวก็แวะมาเซเว่นนะคะหันมาสิหันมาแวะมาฝั่งนี้สิ